บกับวล็อกของชนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่คลองรูดนะครับหรือว่าคลองรูดนะฮะยังไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันนะครับ ฮัลโหลเนี่ยอุ้ยโอ้โหนี่แหละคือเสือ
ชมด้วยค่ะ บ๊ายบายกัน บาย